บอย บอย เหลือผู้ชายอร่อย เล่นละคุณผู้ชมครับวันนี้วันที่5แล้วครับจากชื่ออะไรนะครับพี่ก๊อฟบาจอกบันยอกน้ำตกบันยอกหรือว่าเตอร์เทียนของเวียดนามมันคือเหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมขี่มาใช่ไหมแล้วก็แทงเข้ามาไกลๆเพื่อมานอนปุ๊บแล้วก็กลับไปทางเดินต่อวันนี้เราก็จะถอยกลับไปครับแล้วก็ไปฮาลองเบย์เมื่อคืนมาถึงมืดนะฮะมีขบวนของทาง Honda เวียดนามบิ๊กไบค์ของเขาดูสีใหม่ด้วยบ้านเรายังไม่มีเลยดูดิเนี่ยแดงดำเนี่ยเพิ่งจะโชว์เองนะฮะเขามีแล้วนี่ดำกราฟิกใหม่ของทางเวียดนามนะครับแล้วก็อยากจะให้ดูเขาเรียกว่าสิ่งมหัศจรรย์ของทริปนี้ Double RR นะฮะบางคนอาจจะเรียกว่า Triple R คุณว่าเจ๋งนะฮะคันนี้ก็คือยางแบบแทร็กมาแล้วยางแบบสปอร์ตแล้วคันนี้นู้นคุณผู้ชมดูคันนู้นมีไฟ LED ข้างนะฮะแล้วก็ยางติดเป็นยางสลิกเขาบอกว่าเป็นตัวตึงของเวียดนามเป็นแบบว่านักขี่แทร็กมาฉะนั้นเขาขี่ได้สบายมากแต่ก็เห็นแล้วก็แบบอ๋อเส้นทางมันแบบอย่างเงี้ยผู้ชมดูดิมันเปียกฝนมันตกเงี้ยมันไม่ง่ายแน่สำหรับการขี่ด้วยยางสลิกอะเกินไปแล้วเดี๋ยวดูเพราะว่าเราก็ไม่ได้ใช้ความเร็วสูงนะครับเอาเนี่ย Triple R Double RR มาก็ขี่ได้สบายมากอยากเห็นสภาพเขาตอนขี่ว่าเป็นแบบไหนบอกว่าเป็นแบบอารมณ์เหมือนแบบนักแข่งบ้านเขาอะเป็นแบบชอบขี่แทร็กนะครับนี่ขบวนเช้านี้ที่บันยอกยังไม่ได้ไปดูน้ำตกเลยอะไกด์ชาวเวียดนามของเราวันนี้ว่าไง นาโตะฮะกินนาโตะ นาโตะ ที่นาโตะก็จะมีเนื้อย่างสัจุตำไข่เค็ม ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวด้ ขอ วย ข้าวเหนียวจ้ะ ใช่ ข้าวเหนียวหมูย่าง ใช่ บีซี่ไหมบีซี่อะ บีซี่ บีซี่ ทูเดย์บีซี่มากเลย แม่งไปแซวน้องแคชเชียร์ Hello you I ask something I ask something แล้วไปเรียกเขามาแซวแล้วเขาแบบเขาหน้าเหวี่ยงใส่ MBC นะนี่คนนี้คนอย่างนี้ ไม่มีใครช่วยกูสักคน ปลาลอยหมดแล้วอะสภาพทุกคนหน้าไหม ไม่แดดเหรอ ไม่ไหว ไม่ไหว ไปดูน้ำตกกันครับเช้านี้มือหนาวไปครับชายแดนลาวเราจะไปดูน้ำตกบันยอกหรือว่าทางจีนเรียกน้ำตกเปิดเทียนที่คนชอบไปกันมาจากทางเวียดนามได้เหมือนกันเฮ้ยเจอพี่แนบถึงแล้วอ่ะโอ้นั่นไงไกลๆไปลงไปดูกันครับน้ำตกบันยอกนะฮะเป็นน้ำตกที่อยู่ชายแดนระหว่างเวียดนามกับจีนติดจีนแล้วเนี่ยข้ามภูเขาลูกนี้ไปติดจีนแล้วเขาบอกว่าอารมณ์เหมือนในแองการ่าของเอเชียก็คือเป็นรอยต่อ2ประเทศนะครับน้ำตกไหลจากข้างบนลงข้างล่างคนจะดูจากฝั่งจีนเยอะกว่าเพราะไม่รู้สะดวกกว่าหรือเปล่าใครที่เคยไปสะดวกกว่าเข้าถึงง่ายกว่าฝั่งนี้แม่งกว่าจะขี่มาถึงแม่เหี้ยเคแบบเคโอ้โหจะตายเอาหนาวเลยอากาศดีแล้วก็นี่ครับเรามากับไกด์ท้องถิ่นนะครับซึ่งการจะเป็นนักเดินทางที่ดีเนี่ยเราจะต้องมีในเรื่องของการรู้แหล่งข้อมูลท่องเที่ยวของเราวันนี้ครับเรามีไกด์ท้องถิ่นมาสวัสดีครับแบงค์ ไอสัตว์เอาอีกแล้วกูไม่ได้คิดอะไรไว้เลยกูว่าแล้วต้องมาหากู เวียดนามใส่ไหมเวียดนามใส่ไหม แบงค์ อย่างเวียดนามเนี่ยมันจะมีแบบภาษาถิ่นภาษาเขาไม่เหมือนประเทศอื่นใช่ป่ะแล้วอย่างเพลงประจำชาติเขาร้องไง เอาอีกแล้วเหรอ มึงเล่นไปแล้ว เฮ้ยคนละแพลตฟอร์ม มึงเล่นไปแล้วเอาตรงนั้นมาลงได้ตัดไปสิ เพลงประจำชาติเวียดนามร้องได้ป่ะ ร้องได้ ไหนของขอโชว์หน่อย ติงกาติงกาไอยาไอกาติงกาอิงติงติงตังตังติงตังติงติงติงตังตังตังมึงว่ากูอายปะ ขี้เกียจด้วยนี่เป็นอย่างนี้เห็นแล้วนะโอเคกลับเดี๋ยวเฮ้ยมีมีถ้ำด้วยนะสวยนะเนี่ย เดี๋ยวทำอ๋อ ป้ายนู้นอันนี้ถ้ำที่เขาติดมา13 คนนะพี่ คือ ถ้ำมองแม่งสะใจกว่าเมืองไทยประมาณ10 เท่าแต่ว่าขี่ไม่ดีเลยสวยอย่างเดียวขี่ไม่ได้เรื่องเลย คุณต้องเก็บเกี่ยวความ ประสบการณ์ ไว้ใช่ ขี่อยู่เมืองไทยขี่แล้วก็บ่นร้อน พอมาบ่นหนาว บนน้ พวกมึงไม่มีความพอดี อยู่บ้านเปิดดูเน็ตฟลิกครับทุกคน อยากไปไหนเซิร์ช YouTube ฮะ ใช่ฮะคุ เหมื ณ อน ได้ท่องเที่ยวทั่วโลกแล้วคุณจะตกใจครับว่าว้าวอินเทอร์เน็ต ดีใจอ่ะได้เดินเที่ยวอ่ะ
พี่ยังไม่เคยดีใจเที่ยวนี้มาก่อน ได้เดินเที่ยวอ่ะ5 วันแล้วมึงได้เดินเที่ยวเนี่ยใกล้สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับดูในกล้องแน่นอนมุมกล้องมันเล็กอยู่แล้วดูด้วยตาผมเนี่ยยิ่งใหญ่มากสวยมากดูดิเทียบสเกลเลยคนที่อยู่ข้างหลังกับน้ำตกอะเห็นปะผมอยู่ใกล้กล้องไงโอ้โหต้องพูดไปแล้วควันออกปากละอองน้ำค้างหมอกเริ่มลงอีกแล้วคุณสร้างอะไรอ่ะใช้น้ำตกเนี่ยครับเป็นบอร์เดอร์หรือว่าเป็นพรมแดนระหว่างสองประเทศคล้ายๆกับอีกัวซูในไม่แน่ใจไนจีเรียหรืออาร์เจนตินาสักอย่างนะครับแล้วก็จะมีของแน่นอนในแองการาแคนาดาสหรัฐอเมริกาเฮ้ยมันสร้างอะไรขนาดนั้นน่ะเหมือนจะเป็นกำแพงเป็นบันไดอะไรใหญ่ๆนะครับแล้วก็โอ้โหมหัศจรรย์สิ่งปลูกสร้างโหนี่มหัศจรรย์ของธรรมชาติเราเจอนักท่องเที่ยวชาวจีนกลุ่มหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะลองสอบถามเขาดูครับว่าตรงนี้เนี่ยมันฝั่งนู้นมันคืออะไรโอเค你好你好你好好新有货好新有货啊ไม่เหมือนแล้วสัตว์เริ่มไม่เหมือนแล้วโอเคได้เว้ยโอเค你说我西哦西哦西เชียร์เลยเชียร์ซะแล้ว ไม่ใช่เหรอ เพื่อฝั่งนู้นต้องเป็นสะพานขึ้นไปแบบถ้ำข้างบนแน่เลยมันเป็นทางเดินอ่ะเอาวัดใจคนจีนชอบอะไรอย่างนี้อยู่แล้วของเราแม่งแค่ลงจากอีกที่นั่นมาก็จะตายห่ากูจะลงที่ตายห่าแน่นอนแม่งหนักกว่าสะพานกระจกอีกสะพานกระจกกันแล้วขอซะหน่อยวะโอ้เย็นเจี๊ยบโอ้ขอโดนน้ำหน่อยชื่นใจแล้วก็สำหรับสายมูนะฮะมาถึงสถานที่ที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วนะครับพลังธรรมชาติมากมายรุนแรงขนาดนี้แล้วต้องไม่ลืมครับสิ่งที่พกมาเหมือนพาเข้ามาล้างนะครับในที่ที่เขาจากมาเนาะทุกคนก็คงอยากกลับบ้านแล้วเราไปเอาเขามาทำไม เย่โกลุยฮาลงเบย์ผมว่าทุกคนน่าจะเอนจอยกับที่นี่ที่สุดนะครับเพราะมีเวลาเดินแล้วก็ตอนนี้ทุกคนเริ่มที่จะระเหยกันหมดแล้วอาจจะมีออกเลทตอนนี้บอกว่าต้องออก 8:30 ตอนนี้ 9 โมงแล้วนะครับแต่ว่าบรรยากาศมันน่าเดินแล้วก็ทุกคนเนี่ยค่อนข้างที่จะเก็บกดกับการขี่รถตะบี้ตะบันขี่วันละ12 ชั่วโมงทุกวันฉะนั้นพอได้เดินชมวิวธรรมชาติแบบนี้ครับดูสิบรรยากาศสวยๆแบบนี้ทุกคนก็คงอยากใช้เวลาเดินเที่ยวกันนะเนาะนี่ลาไปด้วยบรรยากาศสวยๆของน้ำตกบันยอกนะฮะหรือเตอเทียนของฝั่งจีนสวยงามอากาศดีno PM มีแต่หมอกแล้วเดี๋ยวขี่รถกันต่อวันนี้ในแมปบอกว่าประมาณ7 ชั่วโมงถึง8 ชั่วโมงแต่ว่าทางมันจะไม่เป็นทางเขาโหดๆแล้วนะครับคิดว่าเหนือของเวียดนามมันยังเป็นภูเขาเยอะแต่แค่มันอาจจะไม่โค้งแบบโค้งเขาโหดแบบเมื่อวานแล้วนะครับเดินทางไปฮาลองเบย์เพื่อไปเที่ยวฮาลองเบย์หรือเปล่าเพื่อไปนอนที่ฮาลองเบย์ เดินทางกันต่อครับใน3 วันสุดท้ายแล้วจริงก็เริ่มเบื่อวิวเขาแล้วนะ เหมือนกันทุกที่เลยมาดักถ่ายเหมือนเดิมครับวันนี้มีหัวลากจากเวียดนามคนของ Honda Big Bike เวียดนามเนี่ยเขามันนำขบวนให้กรุ๊ป 1ก็เลยไปริ้วเลยนี่รอกรุ๊ป 2เนี่ยวันนี้เป็นวันที่กรุ๊ป 2กับกรุ๊ป 1ห่างกันเยอะมากเป็น10 นาทีอยู่นะมาแล้วนี่กรุ๊ป 2แล้วครับวันนี้จะได้กินข้าวเที่ยงไวมากนะฮะข้าวเที่ยงเราจะถึงแล้วเนี่ยอีก20 โลเขาได้หัวลากดีสุดติ่งเลยก็เป็นอย่างที่เราบอกไว้นะครับเป็นอย่างที่เราบอกไว้เมื่อคืนที่มืดตึ๊บเลยว่าทางมันต้องสวยมากๆแน่ๆแล้วก็คงลายล้อมไปด้วยภูเขาลูกใหญ่ๆมากๆแน่ๆก็
เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับเมื่อวานไม่เห็นอะไรนอกจากถนนแต่วันนี้เช้ามาเห็นว่าทั้งไร่นาป่าเขาลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนี่น่าจะเป็นครั้งแรกของทริปเลยนะที่ได้เจอทางตรงยาวๆเขาบอกว่าวันนี้จะทำเวลาได้ดีหน่อยนะครับเพราะว่าเป็นไฮเวย์ทางตรงยาวๆแล้วหลังจากที่ขี่แต่ทางเขามา4 วันเต็มๆทางเขาล้วน4 วันเต็มๆเป็นไงพี่ทำเวลา วันนี้กับข้าวไม่เหมือนเดิมว่ะเฮ้ยต้มผักเราหายไปแล้วอ่ะกลายเป็นต้มตะไคร้อะไรนะ อะไรกลายเป็นเป็ดเนี่ยไก่กลายเป็นเป็ดเป็นเป็ดย่างอันนี้สับชั้นกลายเป็นอันนี้ผัดผักกลายเป็นยำสลัดประหลาดทำอ่ะรอบนั้น ไม่เป็นไรไม่ใช้ช้อนได้ not fast enough again go again which way better right in the field station No, it's a battery. oh Battery is dead. so we have to jump start right Yeah, I think this battery is totally broken. you got the guy okay good push No. faster แบตหมดครับถึงแล้วครับเมืองฮาลองอุณหภูมิ20นะหลังจากนี้อุณหภูมิมันจะอุ่นขึ้นเรื่อยๆแล้วเพราะเราลงมาจากทางเหนือนะฮะแล้วก็ลงมาจากทางเขาด้วยเป็นวันแรกด้วยที่เราเดินทางมาถึงที่หมายแบบไม่มืดแต่ดูดิ4 โมงครึ่งเองอ่ะ20 องศาใช้คำว่าอุ่นนี้น่าจะต้องบอกว่าชินกับอุณหภูมิมันแล้วแหละที่มันหนาวโอ้โหแล้วเดี๋ยววันมะรืนกลับไปเมืองไทยนะ30นะช็อกแน่ๆขี่มาจะเห็นอย่างหนึ่งอ่ะคือภูเขาแถวนี้มันเหมือนแบบเขาปลูกต้นไม้อ่ะเขาปลูกทั้งภูเขาเลยอ่ะก็จะมีตั้งแต่เล็กไปจนถึงโตเต็มที่แล้วก็มีแบบโลนๆด้วยอ่ะฮาลาลองฮาลาลองดีลองนะคะอันนี้ก็คือ Honda เวียดนามที่ส่งตัวแทนมาต้อนรับคณะของเรานะคะ thì cũng giống như tất cả mọi người ở đây thì chúng đoàn của Honda Việt Nam bao gồm là Honda Việt Nam sẽ có 2 người và 7 khách A7 ครับเพิ่งเข้าร่วมเป็นแก๊งชาวแก๊งบิ๊กไบค์เมื่อ2019แล้ว2019ครับอะไร เฮ้อย่างนี้เรียกว่าแดดได้ไหมเนี่ยมีแสงอ่ะแสงแรกของทริปเอาเลิกเอาชัยในวันที่จะเดินทางกลับแล้ววันนี้เป็นวันที่อากาศอุ่นที่สุดเลยเดี๋ยวเราจะเดินทางจากฮาลองเบย์นะครับไปเที่ยวเขาเรียกว่าเป็นภาษาไทยก็ฮาลองบกภาษาเวียดนามจำไม่ได้ซับไปกับอะไรสักอย่างไม่ได้รอนะแต่ว่าเขาพูดให้ฟังอยู่ประมาณ5 รอบแล้วก็จำไม่ได้จริงๆเราไปฮาลองบกแล้วกลับไปนอนที่วินครับก็จะเป็นการฝึกทริปอย่างเป็นทางการแล้วเดี๋ยวก็จะเดินทางกลับจังหวัดนครพนมกันแล้วเนาะในฮาลองเบย์สวยนะเดี๋ยวได้น่าจะมีเวลาได้เดินเล่นนะหน่อยถ้ามีเวลาได้เดินเล่นสักครึ่งวันหนึ่งเนี่ยเยี่ยมเลยมันมีอะไรให้เดินเยอะมากแล้วกลางคืนอากาศเย็นเลยเรื่องนี้ก็อากาศดีแต่ใส่ชุดสารพัดชุดนะร้อนนะครับดูดิบรรยากาศถนนหนทางดีกว่าบ้านเราเยอะเลยเทียบกับเมืองท่องเที่ยวเหมือนกันหรือเทียบกับเมืองหลวงหรือเมืองใหญ่ๆก็ได้อะดูฟุตบาทเตะบอลได้ไม่มีตั้งอะไรให้มันเตะบอลเอาละครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวเดินทางไปอย่างฮาลองบกใช้เวลา3 ชั่วโมงจากฮาลองเบย์เหลืออีก5 ชั่วโมงจากฮาลองบกเพื่อไปนอนที่วินไอ้ฮ
าลงเบถือว่ามาถึงว่าเมื่อเช้าได้ถ่ายรูปบนโรงแรมมาแล้วว่านี่หาดทรายเกียร์ใหม่ๆเผลอๆเพิ่งถมหรือเปล่าซื้อทรายมาถมหรือเปล่าผมไม่รู้ว่าที่ฮาลงเบที่เวียดนามเนี่ยเขาเป็นทรายถมหรือว่าเป็นทรายธรรมชาติเพราะว่าตรงนี้ส่วนมากน่าจะเป็นเลนนะครับน่าจะเป็นอ่าวซะมากกว่าน่าจะเป็นแนวกันคลื่นซะมากกว่าตรงนี้มีทรายเหมือนทำถนนใหม่ทำสิ่งปลูกสร้างใหม่ทำพื้นที่เนี่ยถนนใหญ่โตสวยงามร้านค้าร้านรวงพื้นที่ทำกิจกรรมเยอะมากแล้วก็ทรายเนี่ยเดาว่าน่าจะซื้อมาถมให้มันเป็นหาดนะครับเอาไว้ทำแอคทิวิตี้ได้น่าจะมีแค่โซนตรงนี้ของฮาลองเบย์เฮ้ยสวยนะเหมือนพัทยาเลย มาพัทยาหรือเปล่านี่ไม่ใช่นี่ดูมีเขาอยู่ไกลๆแบบนั้นเอกลักษณ์ของฮาลองเบย์นะครับเอาละได้มาเดินพักกันแป๊บหนึ่งครับยังไม่มีคนมาอยู่อาศัยเลยนะแต่ว่าดูดิวางแผนวางผังไว้หมดแล้วอะเนี่ยถนนใหญ่นะครับเสาไฟเพียบถนนดีทุกอย่างทำไว้รอเนี่ยแล้วก็รอโครงการมาลงอันเนี้ยเขาเรียกว่าหลอกที่สถานที่ก่อนเนาะผมไม่รู้ว่าคืออะไรเหมือนทำเนี่ยถนนมาไฟมาแต่แบบยังไม่มีหมู่บ้านไม่มีอะไรมาลงยังไม่มีอาคารไม่มีอะไรมาแต่ว่าทำถนนทำไฟดีๆไว้รอแล้วสู้เมืองไทยไม่ได้อยู่กันแน่นก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยมาแก้แค่คนมันอยู่มันแน่นจนมันทันขยายถนนขยายอะไรไม่ได้ก่อนนะแล้วก็ค่อยคิดว่าจะแก้ยังไงนี่เห็นป่ะอันนี้เขามีคนมาอยู่แล้วเนี่ยโครงการด้านหน้าโครงการหลังๆก็ยังไม่มีนะครับแต่ทำถนนทำอะไรไว้รอเนี่ยกำลังเมืองกำลังพัฒนานะครับนั่นคุณผู้ชมเช็ดหน้าหนึ่งทีเสาชิงช้านะครับที่เราจะขึ้นไปในวันนี้ซึ่งไม่รู้จะทันแสงหมดหรือเปล่าจริงๆมา5 วัน6 วันเนี่ยยังไม่เจอพระอาทิตย์เลยนะแต่วันนี้น่าจะเป็นวันที่ฟ้าเปิดที่สุดแล้วคือดูไม่หนาแน่นขมุกขมัวเดี๋ยวเราขึ้นไปกันจะได้ขึ้นไหม คนที่ฮาลองนี่แต่งตัวชิลแล้วไม่มีหนาวแล้วอากาศอุ่นขนาดนี้ใช่แล้วนี่ไงวินมาร์ทนี่ไงวงเวียนก็น่าจะครึ่งทางพี่แยกนี้แยกเปลี่ยนชีวิตจากภูเขาจากหมอกการเดินทางวันท้ายๆของเราก็เริ่มจะเป็นตึกรามบ้านช่องอาคารรถยนต์หนาแน่นแล้วก็ฝุ่นควันเมืองตามที่เป็นชาวชนบทนะเนาะที่ไม่ใช่เมืองใหญ่ก็อย่างประมาณนี้อยู่ไม่ต่างจากที่เราเห็นบนเขาหรอกร้อนจัดเลยสะพานวงแหวนอุตสาหกรรมครับสำโรงอากาศเย็นแบบนี้นะครับ22 องศาฝุ่นควันจะไปไหนเสียก่อนจะถึงข้าวเที่ยงครับเรายังเหลืออีกประมาณ150 โลมั้งจะ11 โมงแล้วดูกันข้าวเที่ยงบ่ายหรือบ่าย 2โกโลคอลอีกแล้วครับเฮ้ยเสียวกลัวผมกลัวความสูงไม่ชอบความเสียวอะไรอะล้มเหรอผมไม่ได้มองเพราะผมไม่กล้ามองโค้กเหรอ กินเหมือนไอ้นี่เลยอ่ะกินเหมือนแบบ โกปิโก้ กินเหมือนโกปิโก้ ชิม แต่มีความแบบ ทุกคนกดดันอ่ะ ของเวียดนามน่าช็อกกาแฟโซดา มันแบบมีซ่า ใช่
ใช่อร่อยอยู่ เอ้ยแต่มันไม่แย่เซ็น ดีฮะแปลกดีฮะ อะไร เดี๋ยเข้ มีความแบบ ก่อนเลยพี่ กาแฟกับ ไอ้เคนหลบ โค้กซ่าๆหน่อย อ่ะ ลองดู เอามาจากไหนเนี่ย Wake Up เนี่ย Coffee Innovator ลอง ใช่อร่อยอยู่ ดีฮะแปลกดีฮะ สัมผัสแรกมันเป็นสัมผัสแบบ มันงง แปลกๆงงแบบมันจะไปทางไหนวะ แต่มันก็ไปได้นะ มันก็ไปได้ มันจะกาแฟ โกปิโก้ มันจะโซดา โกปิโก้มีโค้กซ่าหน่อยนึง ซ่าหน่อย สมองช็อตไปแป๊บนึง ไป เดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกัน เมื่อวานคุณไปมุมที่ไหนกันมานะ ออกไปหมาดมาครับ ออกไปมินิมาร์ทมาครับ แล้วเดินออกมาหน้าโรงแรมปุ๊บ มอไซค์2 คัน เดินมาหาเลย ป้าบยูป้าบไหมยูบุ้มป้าบไหมเดินไปอีกอันหนึ่งเจอแท็กซี่ถามแท็กซี่เหรอ บอกไม่เอาไม่ได้ไปไหน เดินกลับมาอีกรอบนึงถามบุ้มไปแท็กซี่คันเดิม แท็กซี่ไม่ไป ไม่ไป แต่บุมไหม ใช่ แล้วก็ถามพี่เก่งว่า เหมือนแบบป้าบเสร็จถามพี่เก่งว่า อ๋อ บอย เหลือผู้ชาย ที่หมายเอ้ย หาลองแม่งวาไรตี้จังวะ แม่งทักทายดุมากเลย เสียดายนะนี่มันทริปขี่โหดไปหน่อย อุตสาหกรรมการ ทริป ขับ การ ขี่ ขับ ครับผม ขี่จริงๆขี่ระเบิดขี่จนแบบ จนไม่อยากขี่ หาย แล้ว อยากกันไปเลย เฮ้ยแต่ก็โอเคสนุกถ้าคนชอบขี่มันก็สนุกแหละ ใช่ครับ มันขี่สนุกทางมันสนุกนะครับแล้ว ใช่ ก็ ฮะ แล้วก็สิ่งแวดล้อมมันสนุก ใช่ ลุ้น ครับ ดี บรรยากาศ ลุ้น อากาศ ลุ้นทุกครั้งที่อยู่ท้าย10 ล้อว่าโผล่ไปจะเจออะไร ใช่ครับแจ็คพอตทุกครั้ง เราไม่รู้หรอกครับว่าฝั่งถนนเนี่ยเราจะเจออะไรบ้าง บางทีหมาเล่นกับเด็กอยู่หมาก ระโดดใส่ กระโดดใส่วิ่งตัดหน้าถนน ขี่อยู่เหมือนไม่มีอะไรลูกบอลไหลผ่าน รู้ว่าอะไรก็ ล้อเล่นหรือเปล่าเรื่องจริง อันดุง ว่าแล้วจะหาว่าคุย คุยซะหน่อย กินข้าวกันกินข้าวเดี๋ยวไปต่อเสร็จแล้ว อันดุง ร้านอาหารที่เราจะมากินกันวันนี้นะครับ ดูเมนูซะก่อนปลาช่อนอเมซอนทอดราดน้ำปลา อ่านเป็นภาษาเขาด้วยครับ ข้างบนคืออะไรนะพี่เก่งไข่แพะเหรอไข่เมนูไข่แพะเฮียกระโปรงใหญ่กว่าหัวอีก อะไรวะเนี่ยแล้วก็อันนี้อะไรเนี่ยวางกินอะไรกันครับเนี่ยเมนูฮาร์ดคอร์จังเลยฮะ วันนี้เมนูมันจะฮาร์ดคอร์ ไม่เอานะไม่เอาไข่เจียวแล้วนะ ไม่เอาไข่เจียวแล้วเราเบื่อไข่เจียวแล้วไข่ เรา เจียว ไข่ เรามา เจียว 6 วัน หมู แล้ว 3 ชั้นทุกวันเลยนะ เล็งกับฝักกบกุยโอ้ยสนุกนะสนุกนะ โถจะถ่ายอินเสิร์ตสะดุดฟุตบาทเฮ้ยแต่บ้านเขาฟุตบาทนี่ขนาดเมืองที่ไหนก็ไม่รู้นะ ไม่ได้เมืองใหญ่ด้วยนะ ดีกว่าบ้านเรา แต่ว่าฟุตบาทดี คือมันประเทศไทยเราก็ยังมีอะไรหลายอย่างที่ดีกว่าเขาเยอะอยู่ ถูก แต่ว่าเราเห็นทิศทางการพัฒนาเมืองใหญ่ๆของเขาแล้วมันก็น่ากลัวนะ ใช่ สวยเลยล่ะ สวยมีพื้นที่ เขาใช้พื้นที่เขาไม่เน็ตพื้นที่ดีมาก ใช่ มีพื้นที่ส่วนกลางมีพื้นที่ทำกิจกรรม ใช่ มีพื้นที่สรรพสินค้า อืม มีพื้นที่ท่องเที่ยวเยอะมาก มีโซนกินโซนช็อป ขนาด โซ เป็น น เมือง ทำกิจกรรม เมืองเล็กๆนะเมืองหรือเมืองบนเขาที่เราไปกันนะ แม้กระทั่งชายหาดเนี้ยก็ยังสามารถจัดสรรสถานที่ได้แบบ ให้คนมาเล่นกีฬา ให้คนทำกิจกรรมได้อะ มาทำกิจกรรมนู่นนี่นั่นได้แบบ นะ ดีอยากให้ ใช่ บ้านเราเดเวลลอป อุ้ยเท่ เฮ้ยสวยร้านสวย สวยนะ เชียงใหม่มากเลยอ่ะพรุ่งนี้กลับแล้วตอนนี้เราอยู่ที่เมืองอะไรก็ไม่รู้ขี่มาอย่างเดียว แต่ว่านักท่องเที่ยวเยอะมากอากาศดีชิลฝรั่งปั่นจักรยานกันทำไมนักท่องเที่ยวเยอะชาวฝรั่งผมทองทั้งนั้นเลยดูข้างหลังดิเนี่ย this guy also เห็นปะฝรั่งทั้งนั้น ของดีที่ไทยไม่มีช็อกโกพายรสแตงโมมีรสสตรอเบอรี่มีเต็มไปหมดเลย กล้วยก็มี หวานให้ ดา เรา ร์กช็อกก็มีทีนี้ในกล่อง เฮ้ย พิซ ซอง ซ่า มันน่ารักเว้ยเฮ้ยมีหลายสีด้วยมีสีม่วงสีเหลืองอีก ม่วง เฮ้ยน่ารักว่ะนี่เป็นช็อกโกแลตสีขาวไวท์ช็อกโกแลตแน่นอนเฮ้ยมีลายแบบแตงโมด้วยคุณ ดีเลย เฮ้ยอร่อยดี รสชาติเป็นไง เหมือนขนมแตงโมปลอมเหมือนไปกินไอติมแตงโมอ่ะ เอ็นดูอ่ะ รสชาติปลอมๆแบบ ไม่เป็ นั้น น ไร อะ แต่ว่าซองน่ารักก็คือให้อภัยซองน่ารักคือให้อภัย ก็ยังอร่อยตามมาตรฐานช็อกโกพายอยู่ดี ขออนุญาต อุ้ย นี่ดีนะ ไม่กินข้าวเลยนะกินร้านนี้ ไม่กินข้าวเลยได้ไหมร้านนี้มีแบบออมเล็ตมี
พื้นเมือง ท้องถิ่นอาหารเช้าของเขาเป็นไส้กรอกหั่นแล้วก็ ใช่ ขนมปังปะมัน มีหลายไส้นะ ไม่ได้มี ๆสไตล์ฝรั่งเศส แล้วเขาไม่มีนี่ให้เราเหรอ ไส้แห้งนะฮะเพราะงานน้อย เขาไม่มีซอสให้เราเหรอ ก็ถามมีว่าใส่หรือเปล่า ก็ผักขนมปังแล้วก็แบบ พอจบแล้วทั่วไปหากินที่ไหนก็ได้ ที่ไทยก็มีอร่อยกว่า ไม่ต้องสรรหามาแดกที่นี่นะครับ อะไรนะครับเนี่ย แต่ขนมปังไม่ได้ รัว มันไม่เหมือนบักเก็ตฝรั่งเศส มันไม่เหมือนบักเก็ต แข็งขนาดนั้น ใช่นี่ดีไส้กรอกดีไม่ใช่ไส้กรอกแป้งล้วนโคโคนัท โคโคนัทไลซ์ very good นะ very good เคน I like it ถ่ายกาแฟเบียร์ คอนเทนต์ แพทถามดิอันนี้เรื่องอะไร Yeah ทีม ฟัง ก็คืออันนี้ก่อนใช่ไหม This is the egg yolk อ๋อ อันนี้คือ นี่เป็นครีมนะครับ เป็นครีมไข่แดง เป็นไงฮะ นุ่มมาก ไหนชิมบ้างนี่ กำลังดีเลยอ่ะ นาคีแตกหอม หอม มัน นุ่ม เว้ย เคนถามว่าเรื่องอะไร อ่าฮะ A little bit honey to make it rich. อ่าฮะ A little bit sugar. อ่าฮะ Just a little bit to make it crumb. อ่าฮะ coming in It's a little bit honey. wow look amazing อร่อย อร่อย ไม่ให้กินหรอก It's very good delicious delicious มาไทย อุ๊ย เอาไปอุ๊ยชุลมุนไปกับมือเลยโนคน โนคน โนคน โอ้โหเดี๋ยวกูตีมือเลย โนคนจัดลิน จัดดิดีนะ เมื่อกี้ก็คือเอ็กโยครีมใช่ไหมครับ แล้วก็เติมเบียร์เข้าไปของฟอดเลย กินให้เลอะ ต้องเล่นละหาอะไรมาป้ายดีวะ อืม กินอะไรเยอะเลอะขนาดเนี้ยฮะ อร่อยอะ อร่อย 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 มันประหลาดดีอะ อร่อยมาก หวานหอมนุ่มละมุน ไปดูที่เขาตีไข่ไงวะลืมตีไข่ หวานหอมนุ่มละมุน ดีเพลินบอกเลย มีใครชิมอันนี้ยัง ทำที่ไหนกินไม่ได้ ตักแล้วชิมเลิศ อันนี้คืออะไรนะพี่เลมอนสโน เลมอนสโนว์ครับ เขาน่ารักนะเขา ไงอันนี้ก็ดี โคสดชื่น สดชื่ เป็นเลมอนแล้วมีสาระแหน่หน่อย ใช่ ปั่นเย็นๆละ สาระ เอี แห ย น่ ด ที่เหมือนสาระแหน่บ้านเรา มิ้นเพปเปอร์มิ้น ดีมันแบบ อร่อย สดชื่นเย็น เฮ้ยดีทุกอย่างเลยอะร้านเนี้ย ๆมันแบบ แล้วจะตามมาอีกทีก็ไม่ถูกนะ เพราะไม่รู้ว่าคือที่ไหน ปักหมุดไว้เถอะ เฮ้ยมีหนูร้านข้าวอยู่ไง อ๋อเพื่อมากินร้านนี้ ใช่ นี่มันดีอ่ะ มันแบบอยากกินอย่างอื่นเลยเนี่ยตอนเนี้ย thank you ครับ see you again soon บอกเลย จะมาอีก ซูนเลยเหรอ เอาว่าไม่เอา ฮะ เอา เอาหมายถึงว่าพวกกาแฟเบียร์นะ อย่าไป ดี อย่าไปเขินเวียดนาม เพราะว่า อันนี้ดี มีแวะ เมื่อกี้นั่งคุยกับพี่ต้องเผลอๆเด็กกว่าเรา ใช่ โคชที่เจ้าของร้านเขานะครับว่าตกลงตรงนี้มันคืออะไรที่ไหนก็คือ มันเป็นทัวริสต์สปอตนักท่องเที่ยวเลยเยอะ ก็มาล่องฮาลองบกนี่แหละ นักท่องเที่ยวเลยเยอะมากแต่ถ้าจะมาต้องมาช่วงFebruary ถึงเมย์ก็คือกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม เพราะว่าก็จะมีนาข้าว แต่ถ้ามาเดือนนี้ ก็มีแต่น้ำมีแต่น้ำกับหญ้า เฮ้ยวิวแชร์ เฮ้ยเฮ้ยมิสเตอร์บีน ตอนนี้อังกฤษอะ ใช่ ไม่รู้ในกล้องเห็นหรือเปล่า นั่นแหละ ถ้ามีโอกาสได้แวะมาก็ร้านเมื่อกี้นะ แนะนำเลยของอร่อยทุกอย่างแล้วก็พี่เขาพูดภาษาอังกฤษได้เขาแนะนำนู่นนี่นั่นได้แล้วก็ของซื้อของใช้ที่เป็นของเทียบเนี่ยนอตเฟสต่างๆ ไม่ ดี ของ ดง เทีย อาดิดาส ของแท้ ของแท้ แท้เวียดนาม แท้เวียดนาม ก็มันเมดอินเวียดนาม ใช่ เขาน่ารักเขาคุยภาษาอังกฤษ ใช่ ง่ายเข้าใจเลยเนี่ยเราเลยรู้ว่าตกลงเราอยู่ที่ไหนกันแน่ ถูกเนี่ยก็ยังไม่รู้ ไม่งั้นก็งงนะครับถ้ามาเที่ยวฮาลองบกกันนะร้านเหลืองๆเห็นง่ายๆเลยก่อนลงท่าเรืออร่อยราคาไม่แพงและดีทุกอย่าง ดี ที่เขายังเป็นห่วงเลยว่าจะขี่รถไปวินจริงๆเหรอ300-400 โล 5-6 ชั่วโมงเลยนะ ไม่บอกเหรอ วิน เราผ่านอะไรมา กว่าจะมาถึงจุดเนี้ยมันผ่านความวุ่นวายมาเยอะมากเลยคราวก่อนมาเวียดนามผมก็มาขี่แค่รถเล็กนะก็ยังดูไม่ประหลาดตาเท่าไหร่พอเป็นบิ๊กไบค์ผมรู้สึกว่าเหมือนย้อนกลับไปไทยสัก15 ปี 10 ปี 15 ปีที่แล้วที่แบบคนยังตื่นเต้นโบกมือทักทายเซฮายบิ๊กไบค์ประหลาดประมาณนั้นอยู่
คนก็ยังให้การต้อนรับบิ๊กไบค์ที่ขี่ผ่านแบบดีเหมือนไทยเมื่อก่อน 45 ปี ตอนนี้ในไทยก็ดังที่เห็นกันทำตัวกันยังไง คนก็ตอบสนองเราแบบนั้นแหละแต่ทุกคนไม่เขากินแมวเดี๋ยว ไม่ใช่ยังไม่ได้กิน พาไปเที่ยวอ่ะ มันเที่ยว น้องร้องขอความช่วยเหลือป่ะ นั่นน่ะสิ ไม่รู้นะใครรู้บอกทีแต่ผมว่าเขาคงพาไปหาหมอหรือพาเมื่อกี้เข้าไปถ่ายร้านอาหารที่เรามาก็ เขาบอกไม่รับซื้อเลย เอาหมาอย่างเดียว หมาเท่านั้น วันนี้ดูมีคอนเทนต์นะ เพราะว่ามาถึงก่อนกุ๊กนาแล้วก็ได้ไปเดินร้านกาแฟ หลังจากที่คลิปแรกที่ลงไปน่าจะ มีหมวกกันน็อก อันนี้ก็แฮปปี้แล้วผมถือว่าแฮปปี้แล้ว คือไม่ได้ไปเดินที่วินตอนกลางคืนไม่เป็นไรแล้วเพราะว่าอันนี้จอยๆแฮปปี้มาก จากภูเขาจากหมอกนะการเดินทางวันท้ายๆของเราก็เริ่มจะเป็นตึกรามบ้านช่องอาคารรถยนต์หนาแน่นแล้วก็ฝุ่นควันเมืองตามที่เป็นชาวชนบทนะเนาะที่ไม่ใช่เมืองใหญ่ก็อย่างประมาณนี้อยู่ไม่ต่างจากที่เราเห็นบนเขาหรอกร้อนจัดเลยวันสุดท้ายแล้วแหละเพราะพรุ่งนี้กลับประเทศไทยใช่ไหมพี่แพท ใช่แล้ว ดูสภาพรถที่เราผ่านมากี่วันนะ6 วัน 6 วันเต็ม นี่เช็ดไฟหน้าแล้วนะพี่แพทย์บอกว่าเช็ดหน่อยเดี๋ยวมืดเพราะยังไงวันนี้มืดอยู่แล้ว2-3 ทุ่มก่อนดูในกล้องดูไม่เลอะเท่าไหร่นะดูดิให้ดูรอบคันที่ลุยมาตลอดโอ้โหดูตรงไหนไม่เลอะอ่ะบอกทีแล้วเนี่ย XADV อะแฟลิ่งหน้ามันตัดดีนะลมอ่ะมันตัดตรงนี้ใช่ป่ะเวลาฝนตกอ่ะแม่งไหลมาตรงนี้ เต็มขา เต็มขาดูที่ท่อก่อนโอ้โหแล้วเนี่ยเก็บกับประเทศไทยไปปั้นหรือเปล่าเนี่ยดูดิที่สวิงอาร์มแจ๊แต่โชคดีนะที่เราได้แบบเดินเล่นที่ฮาลองบกหน่อยจำชื่อไม่ได้แล้วว่าเรียกว่าอะไรแต่ได้กินกาแฟได้เจอพี่เจ้าของร้านที่เล่าให้ฟังว่าตรงนั้นมันคืออะไรอ่ะดีต่อให้ไม่ได้ล่องเรือก็ตามเดี๋ยวเขาหน้าไว้มาล่องเองเดี๋ยวไว้เขาหน้ามาล่องเองไม่ได้ล่องไงแน่นอน ต้องมากินเบียร์ไข่ ถูกต้องเราล่องเรือเนี่ยเขาให้มาช่วงเดือนไหนนะเอามีสาระก่อนดิมีสาระก่อนดิ ล่องเรือมากุมภาพฤษภาเมษาอะไรนะพฤษภามีนาไม่มีสาระไหนขอเพลงประจำชาติเวียดนามอีกทีอิงก็อิงก็ไอก็อิงก็อิงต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 ังตังติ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 งตังตังกูต้องเล่นใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอบายบายเวียดนามว้ายเบรกเดินทางกลับกันแล้วครับ3 ชั่วโมงสู่พรมแดนเวียดนามลาวช่วงนี้ทะเลแบบโหดำปึ๊ดเลยหน้ามรสุมของฝั่งนี้เขาฝั่งไทยกำลังสวยเลยเที่ยวทะเลบ้านเราครับสวยตอนนี้หน้าหนาวเนาะสภาพการจราจรที่แท้จริงของเวียดนามทั้งคนทั้งมลพิษต่างๆจนปอดพังไปวันนี้ก็เหมือนได้ฟอกปอดอีกครั้งนะครั้งสุดท้ายก่อนที่จะข้ามแดนกลับบ้านเราตื่นเต้นจังเลยวันนี้จะได้กินอะไรนะกินน้ำปลาเหมือนเดิมเลยอะขอบคุณนะคะ thank you ดูดิโอ้โหแม่งชัดมากว่าแบบหวังว่าจะแวะสุดท้ายแล้วก็จะเดินทางกลับทริปนี้ต้องขอบคุณทางไทย Honda นะครับ Honda Big Bike ที่พาพวกเรามาขี่รถเปิดประสบการณ์เร้าใจประสบการณ์ใหม่ไม่สิ้นสุดและชีวิตสมาร์ทอย่างมีสคาร์ท สปาแคสเลยขึ้นฟุตบาทแม่งเลย เพื่อนๆทุกคนก็สามารถจะร่วมทริปแบบนี้ได้นะครับมาสนุกมาเปิดประสบการณ์ใหม่นอกประเทศหรือในประเทศกันก็ได้กับ Honda Big Bike นะครับเพียงแค่ผู้ชมกดไลค์นะครับกดไลค์เพจ Honda Big Bike ไว้นะครับหรือทางไทย Honda วันนี้ทริปของเราเพื่อนๆพี่ๆขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มาร่วมทริปมาสนุกด้วยกันคุณผู้ชมเองนะครับไว้มาเจอกันได้ในทริป Honda Big Bike แบบนี้อย่าลืมไปกดไลค์เพจเขาด้วยแล้วก็อย่าลืม subscribe ให้ผมด้วยพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับยาฮูกลับมาขับเลนซ้ายเหมือนเดิมแล้วครับนครพนมคิดถึงจังประเทศไทย
หวังว่าจะมีโอกาสได้เดินทางแบบนี้อีกในอนาคตนะครับ ชอบไม่ชอบคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ